สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ทุกคนนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับครูเอมอีกเช่นเคยค่ะในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูนะคะจะมาทบทวนนะคะเกี่ยวกับเรื่องคำพ้องให้นักเรียนนะคะได้ทำแบบฝึกหัดหน้าต่อไปต่อนะคะหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะคะแต่เดี๋ยววันนี้ไม่เป็นไรคุณครูจะมาทบทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะซึ่งคำพ้องนะคะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ2ลักษณะนะคะคำพ้องเนี่ยคือคำที่มีลักษณะที่เหมือนกันนะคะหรืออ่านต่างกันก็ได้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำพ้องเสียงนั่นเองนะคะซึ่งคำพ้องเสียงนะคะคือคำที่ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนความหมายต่างกันนะคะเช่นคำว่าย่านะคะอาจจะเป็นคุณย่านะคะที่เป็นภรรยาของคุณปู่ก็ได้หรือคำว่าย่าอีกความหมายหนึ่งก็คือหญ้าอะไรคะสนามหญ้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะเรามาดูตัวอย่างคำว่าสุขกันก่อนคำว่าสุขนะคะที่คุณครูเคยทบทวนให้นักเรียนไปในรอบที่แล้วนะคะคำว่าสุขนะที่นี้นะคะคือสอเสือสระอุนะคะกอไก่สุขในที่นี้หมายถึงอะไรคะพ้นจากหามนั่นเองนะคะเช่นกล้วยหวีนี้สุกหมดแล้วนะคะต่อมาคำว่าสุขคำนี้นะคะหมายถึงวันที่6ของสัปดาห์ปีนี้วันเกิดของพี่ตรงกับวันศุกร์นั่นเองสุขคำสุดท้ายนะคะสุขในที่นี้นะคะหมายถึงความมีความสุขนะคะสุขกายสบายใจเช่นวันนี้ฉันไปเที่ยวกับครอบครัวทำให้ฉันมีความสุขมากนั่นเองนะคะนักเรียนลองสังเกตดูสิคะว่าคำว่าสุขทั้ง3คำนี้นะคะมันต่างกันตรงไหน1ต่างกันตรงที่พยัญชนะต้นแล้วแต่ให้นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะคะว่าตัวสะกดนั้นเหมือนกันนะคะและก็อยู่ในมาตราแม่เดียวกันอีกด้วยนะคะต่อมาตัวอย่างที่2นะคะคำว่ารถรถในที่นี้นะคะรอเรือดอเด็กนะคะรถในที่นี้หมายถึงอะไรคะเทน้ำบนสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ชุ่มนั่นเองนะคะเช่นน้องรดน้ำต้นไม้ทุกวันนั่นเองค่ะเรามาดูรสที่2กันรสที่2นะคะหมายถึงสิ่งที่รู้ได้ด้วยลิ้นนั่นเองนะคะเช่นก๋วยเตี๋ยวชามนี้มีรสชาติกลมกล่อมนั่นเองนะคะต่อมาค่ะรถสุดท้ายนะคะหมายถึงยานพาหนะที่มีล้อนั่นเองเช่นพ่อซื้อรถยนต์คันใหม่ให้ให้นักเรียนสังเกตง่ายๆเลยมันอ่านออกเสียงเหมือนกันหมดแต่ว่าตัวสะกดเขียนต่างกันนะคะแต่เวลาเป็นคำอ่านนะคะหรือเขียนออกมาเป็นคำอ่านเนี่ยเราก็ใช้รอโอดอลดเหมือนกันนะคะเป็นมาตราแม่กฎเหมือนกันนั่นเองต่อมาคำหลายความหมายนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะตั้งใจฟังนะคะคำหลายความหมายนะคะคำที่เขียนและอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันนะคะเช่นคำว่ากวนกวนในหน้าที่นี้นะคะได้แบ่งออกเป็น2อย่างเลยนะคะเขียนเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันฉะนั้นการที่เราจะเขียนคำในแต่ละประโยคนั้นนะคะเราควรดูว่าประโยคนั้นเขาต้องการสื่อสารถึงอะไรเราจึงจะเขียนได้อย่างถูกต้องและสื่อความหมายออกไปได้ถูกต้องนั่นเองนะคะกวนอันแรกนะคะหมายถึงกวนให้เข้ากันนะคะเช่นแม่กวนข้าวเหนียวแดงอยู่ในครัวนะคะกวนต่อมาคืออะไรคะทำให้เกิดการอะไรลำบากใจหรือรำคาญใจนั่นเองเช่นพี่ชอบกวนฉันให้ฉันอารมณ์ไม่ดีบ่อยๆนั่นเองค่ะต่อมาคำว่ากาคำว่ากาณที่นี้นะคะมีด้วยกันทั้งหมด3อย่างด้วยกันกาตัวแรกหมายถึงสัตว์นั่นเองนะคะสัตว์ที่เป็นนกนะคะมีตัวสีดำร้องออกเสียงกากานั่นเองค่ะตัวอย่างเช่นกาส่งเสียงร้องดังมากกาต่อมานะคะเป็นภาชนะนะคะที่เราใช้สำหรับต้มน้ำนะคะหรือใส่น้ำเช่น
เกตลินน้ำชาจากกาให้คุณตาดื่มนั่นเองค่ะกาต่อมานะคะกาประเภทที่3เนี่ยคือการทำเครื่องหมายนะคะเป็นรูปกากบาทนั่นเองนะคะอย่างเช่นนักเรียนกาคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะงานในวันนี้นะคะจะอยู่ในแบบฝึกหัดนะคะเล่มสีชมพูของเราเลยนะคะให้นักเรียนนะคะเปิดไปที่หน้า84เลยค่ะหน้าที่84นะคะแบบฝึกหัดที่10โจทย์เขาบอกว่าหาความหมายของคำหลายความหมายที่กำหนดหาความหมายของคำหลายความหมายที่กำหนดนะคะตัวอย่างเช่นคำว่าขันในหน้าที่นี้นะคะสามารถตีความหมายเป็นอะไรได้บ้างอย่างเช่นคำว่ากาคุณครูได้ยกตัวอย่างให้ดูแล้วกาตีความหมายแบ่งออกได้3อย่างเลยนะคะเช่นกาที่เป็นสัตว์2กาที่เป็นภาชนะและ3กาที่เป็นการกาเครื่องหมายกากบาทนั่นเองนะคะแต่ในหน้านี้นะคะคำว่าขันเขาให้นักเรียนนะคะยกตัวอย่างมา2ข้อนะคะโดย2ข้อนี้ห้ามเขียนซ้ำกันนะคะคุณครูอยากดูซิว่านักเรียนนะคะตีความหมายได้ออกมานะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะหลังจากทำหน้าที่84เสร็จแล้วนะคะให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปส่งที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็มีแค่การบ้านหน้า84เท่านั้นเองและสิ่งที่เรียนมานะคะเป็นสิ่งที่เคยเรียนมาจากคาบที่แล้วแต่สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูมาทบทวนให้อีก1รอบนะคะเพื่อที่นักเรียนเนี่ยจะได้ทำแบบฝึกหัดที่10ได้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ